วัสดีคนละกลางท่านนะครับผมเลซิ่งชาแนลนะครับได้เวลาเปลี่ยนน้ำตู้ปลาของผมแล้วนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนน้ำตู้ปลาของผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับการเปลี่ยนน้ำนั้นก็สามารถเปลี่ยนได้บ่อยๆเลยนะครับจะเปลี่ยนวันละ 10-20% ก็ได้นะครับหรือจะเปลี่ยน 2-3 วันครั้งก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละคนนะครับสำหรับผมนั้นเป็นนักเลี้ยงปลาที่เป็นสายขี้เกียจนะครับผมก็จะเปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละครั้งละ 50% นะครับพร้อมกับการเช็ดทับตู้ทำความสะอาดตู้นะครับใส่แบคทีเรียในตู้นะครับแล้วก็ใส่พวกปุ๋ยไม้น้ำให้ด้วยนะครับแล้วก็เดือนหนึ่งผมก็จะล้างกรองครั้งหนึ่งครับเพราะว่าปลาผมมีปลาเยอะตู้ปลาผมมีปลาเยอะผมก็เลยล้างกรองเดือนละครั้งนะครับการเปลี่ยนน้ำนี่มันดียังไงนะครับสังเกตดูนะครับเวลาเราเปลี่ยนน้ำใหม่ๆนะครับปลานั้นก็จะล่าเริงแจ่มใสมากเลยนะครับต้นไม้น้ำก็จะคายฟองด้วยนะครับตู้ปลาก็จะดูสะอาดสดใสนะครับเหมือนธรรมชาตินะครับเราไปดูวิธีการเปลี่ยนน้ำตู้ปลาของผมเลยดีกว่านะครับไปเลยครับการเตรียมน้ำก่อนนะครับน้ำที่จะใช้เป็นน้ำประปาที่ต้องมีการพักน้ำหลายๆวันก่อนนะครับอย่างน้อยก็ 2-3 วันนะเพราะว่าคลอรีนในน้ำประปาเขาใส่ไว้เพื่อฆ่าเชื้อโรคต่างๆถ้ามีคลอรีนตกค้างจะเป็นอันตรายต่อปลาและแบคทีเรียในตู้ปลาเราได้นะครับแต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งแบบฉุกเฉินนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเตรียมน้ำนะหรือขี้เกียจเหมือนผมนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับแต่ต้องใช้ถูกต้องนะครับตัวนี้เขาบอกว่า36นิ้วใช้3ฝา48นิ้วใช้5ฝาอย่าไปทำตามนะครับเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนน้ำเราต้องดูที่ปริมาตรน้ำที่เราเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ปริมาตรของตู้นะครับให้ดูที่เขาบอกว่าน้ำ 4,000 ลิตรต่อน้ำยา500 ซีซีตรงนั้นนะครับตรงที่มาร์กไว้นะครับทุกคนยังจำสูตรนี้ได้ไหมครับคณิตศาสตร์ม.ต้นนะครับการหาปริมาตรส่วนกระบอกนะครับน้ำที่ผมจะใช้เปลี่ยนผมจะใช้น้ำ60 ลิตรในถังนี้นะครับแล้วน้ำ60 ลิตรต้องใช้น้ำยาเท่าไหร่นะครับจากคู่มือที่บอกมาว่าน้ำ 4,000 ลิตรต่อน้ำยา500 ซีซีดังนั้นเราก็แทนค่าในสมการเลยครับให้ x เท่ากับน้ำยานะครับ x ก็จะได้เท่ากับ 7.5 นะครับอันนี้กดเครื่องเลขให้ดูเลยนะครับเห็นไหมครับ60คูณ500เท่ากับ 30,000 หารด้วย 4,000 จะได้เท่ากับ 7.5 นะครับตรงนี้เขาบอกว่า1ฝาเท่ากับ7 ซีซีนะครับใช้เป็น1ฝาเลยนะครับเราจะใช้7.5 ซีซีเราใช้1ฝาเลยแล้วกัน1ฝาก็คือ7 ซีซีนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อมาแล้วก็มาเช็ดกระจกด้วยฟองน้ำล้างจานนี่แหละครับให้ใช้ตัวใหม่นะครับอย่าไปใช้ตัวที่เราใช้ล้างจานทุกวันนะครับใบไม้ที่เปื่อยเน่าก็ให้ตัดออกเลยนะครับผมก็ลืมไปว่าเราต้องวัดระดับน้ำนะครับเราจะดูดน้ำออกจากตู้นี้60 ลิตรนะครับน้ำในตู้มี120 ลิตรเราต้องเปลี่ยนน้ำ 50% ก็จะเท่ากับ60 ลิตรพอดีนะครับเราต้องหาระดับน้ำที่ต้องลดลงไปกี่เซนติเมตรนะครับก็ต้องใช้สมการอีกแล้วนะครับอย่าเพิ่งปวดหัวกันนะครับให้ x เท่ากับระดับน้ำที่จะเปลี่ยนนะครับ60 ลิตรเท่ากับ 60,000 ซีซี
60,000 ซีซีเท่ากับ39คูณ75คูณ x นะครับย้ายข้างสมการแล้วจะได้ x เท่ากับ 20.51 เซนติเมตรนะครับวัดจากระดับน้ำเดิมลงมา 20.51 เซนติเมตรนะครับแล้วใช้ผ้าเทปแปะเอาไว้นะครับเราจะดูดน้ำให้ลงเหลือณจุดนั้นนะครับตอนนี้เราลดระดับน้ำมาถึงจุดที่เราต้องการแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเติมน้ำเข้าตู้แล้วนะครับเราจะใช้สายยางและปั๊มน้ำอีกตัวดูดน้ำจากถังเข้าตู้นะครับตอนนี้เราก็เติมน้ำเต็มตู้แล้วนะครับน้ำที่เตรียมไว้ในถัง60ลิตรก็เติมจนหมดพอดีแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดสวิตช์กรองให้ระบบทำงานนะครับแล้วก็เติมแบคทีเรียผงด้วยนะครับต้นไม้ที่เราตัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็นต้นบาโคป้านะครับเราจะนำมาปลูกตรงจุดที่ว่างเปล่านะครับแล้วก็เอาโปรเซปหนีบแล้วก็ปักลงไปเลยนะครับปักทีละกิ่งทีละกิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมจะปักไป4กิ่งนะครับต่อมาเราก็นำพัดลมที่เราทำความสะอาดก่อนหน้านี้นะครับมาติดตั้งนะครับเราก็จะติดตั้งหลังกระจกนะครับแล้วก็ติดตั้งแล้วก็เสียบปลั๊กไฟเข้าไปนะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับพัดลมเนี่ยเวลาทำงานก็จะช่วยลดอุณหภูมิของน้ำลงได้ประมาณ 1% 1 องศา 2 องศาได้นะครับต่อมาเราก็ล้างกรองแขวนด้วยนะครับผมจะมีกรองแขวนด้วย1ตัวนะครับไว้เป็นสกิมเมอร์ไว้ดูดผิวน้ำนะครับแล้วก็จะเพิ่มออกซิเจนให้ปลาด้วยนะครับตอนกลางคืนก็จะเปิดให้ปลามีออกซิเจนได้ด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะประกอบกรองแขวนไปติดตั้งที่จุดเดิมนะครับต่อมาก่อนที่เราจะเปิดกรองแขวนให้ทำงานนะครับเราก็ต้องเติมน้ำให้เต็มก่อนนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับแล้วน้ำก็จะล้นออกมานะครับสกิมเมอร์ก็จะดูดผิวหน้าน้ำให้ใสตลอดเวลานะครับต่อมาผมก็จะเติมปุ๋ยน้ำตามสัดส่วนที่เครื่องมือบอกเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายและเป็นขั้นตอนการเช็ดกระจกด้านนอกนะครับหลังจากที่เราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดตู้และเติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับการเช็ดกระจกนะครับเราจะใช้ฟองน้ำชามัวแบบนี้นะครับมาจุ่มน้ำแล้วบิดให้แห้งนะครับแล้วก็มาเช็ดที่หน้ากระจกนะครับฟองน้ำแบบนี้เราจะต้องใช้2อันนะครับอันแรกจะใช้ชุบน้ำเปียกมันมานะครับอีกอันจะเป็นแบบแห้งมาเช็ดซ้ำอีกทีนะครับฟองน้ำแบบนี้จะเป็นข้อดีคือจะไม่มีคราบน้ำหลังจากเช็ดนะครับจะทำให้หน้ากระจกเราเงานะครับสวยงามมากนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ